มาสิซื้อจือ ทางนี้ ซื้อจือ เริ่มแล้วนะ จับให้ได้สิ ทางนี้ จือนะ จับมับ อยู่ทางนี้ เล่นไม่ไหวแล้วต้องจับมารับข้าด้วยนะ มาแล้วใช่ มายิ่งนักมาช่วยนวดไหล่ให้ข้าหน่อยฮ่า อุ๊ย โอ้ย ไอ้ที่ถ่ายหรืองาน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นบอกให้พวกเจ้ารับข้าไว้ไม่ใช่เหรอท่านมาได้อย่างไรท่านร้องไห้ทำไมสารเลวคนไหนรังแกท่านข้าจะไปจัดการมัน เจ้านั่นแหละที่สารเลวข้านึกว่าเจ้าตายแล้วสิอีก ข้าจะตายได้อย่างไร เมื่อวานซืนมีคนถูกฆ่าที่หอเฟิ่งชี ตายอย่างน่าอนาถยิ่ง ดังนั้น ท่านเลยคิดว่าคนนั้นคือข้าเหรอ ข้าตามหาเจ้าไม่หยุด ข้าไปที่หอเฟิ่งชีจวนอี้อ๋อง แต่ว่าข้ามีพบเจ้า ข้าได้ยินว่าพี่เจ็ดกำลังสืบคดี ข้าก็รีบไปทันทีเลย ผลก็คือ เจอเสียวหวานชนสูตรศพอยู่ รูปร่างนั้นเหมือนเจ้ามากจริงๆ เหมือนเจ้ามากจริงๆ แม้ไม่ใช่เจ้า แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ตายไปซ่องนางลมทุกวัน ถ้าหากคนต่อไปเป็นเจ้าจะทำอย่างไร ถ้าเจ้าตายจริงๆจะทำอย่างไร เจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร หากข้าตายจริง ขบวนส่งศพจะให้ท่านยืนหน้าสุดแน่นอน ดีข้ามีเพียงยืนหน้าสุดข้าจะช่วยทุบชามกลางทงให้เจ้าด้วย ดีหรือไม่ 漫漫一生旅行，从没能定义相逢的意义。故事未结局，眼泪也不是唯一。把爱酿 อย่าไปนะหนิงเอ๋อ 藏心底，收集它 ไม่เคยมีใครเหมือนท่าน 的光阴。 ที่ห่วงใยความเป็นตายของข้า 在漫 หากท่านไปจริง ๆ จะไม่มีใครห่วงใยข้าเช่นนี้อีก 爱酿成秘密，藏心底。若你解开谜底，和你一起走完整。 เจ้าวางใจได้ ข้าจะเป็น 把爱 เพื่อนแท้ของเจ้าชั่วชีวิต 收集擦肩的光阴。当我老去，再慢慢回忆。 ดี ไม่ว่าเป็นตาย ชั่วชีวิตนี้ล้วนเป็นเพื่อนแท้กัน อร่อยไหม อร่อย ต่อไปก็ซื้อร้านนี้นะ ได้ นี่เราก่อน ฮะ นายท่านหญิง คืนนี้ข้าอยากไปพักที่จวนท่าน ไปจวนข้าเหรอ ยามนี้ข้ากลับเข้าวังไม่ได้ ถ้ากลับจวนจงยงโหตอนนี้คงจะถูกซักถามอีกยาว ไปที่จวนท่านจะมีคนเล่าลือนินทาหรือไม่ ไม่มีหรอก จวนของเรามีประตูที่2รถม้าไปถึงตรงนั้นได้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเจ้ากับข้า ไม่ได้เด็ดขาด ท่านหญิงของเราเป็นสตรีจะไปพักจนบุรุษได้อย่างไรกันล่ะ
ชื่อเสียงของท่านหญิงสำคัญนะ ไม่อาจมีรอยด่างพร้อย ชีวิตคนสำคัญกว่า เมื่อปราบจันกำลังสืบหาตัวตนของเหยื่อ รบกวนเจ้าบอกเขาโดยเร็ว ให้เน้นสืบครอบครัวที่พี่น้องไม่ลงรอยกัน ขอรับ อีกอย่างขากลับซื้อเกี๊ยวน้ำ2 ชามมาให้ท่านหญิงไว้กินมื้อดึกด้วย ฝูหลิง ชื่อเสียงของเจ้าในสายตาท่านหญิงก็สำคัญเช่นกัน ข้าไปจูงม้าก่อนนะ เจ้าหนุ่มนี่เอาใจเก่งกว่าข้าอีก วันนี้ก็ถือว่ามีเรื่องดี เรื่องคู่ครองของฝูหลิงของเราในที่สุดก็มีวี่แวว แค่เกี๊ยวน้ำชามเดียวก็ใช้ค่าตกลงเหรอ ง่ายเกินไปกระมังไปกันเถอะ ดูสิ เสื้อผ้าของท่านใหญ่เกินไป ไม่เป็นไร เจ้าใส่อะไรก็งดงาม ต่อไปข้าจะเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้เจ้า2 ชุดสำหรับผัดเปลี่ยน หากข้าค้างคืนข้างนอกบ่อยๆ จนโหไม่โวยวายแย่เหรอ งั้นก็ขอให้ฝ่าบาทพระราชทานจวนให้เจ้าสักหลัง เจ้าจะได้สะดวกในการสืบคดี เรื่องเล็กน้อยแค่นี้จะไปรบกวนฝ่าบาทได้อย่างไร ที่จริงข้าคิดไว้แล้วว่าจะไปอยู่ที่ใด อยู่ที่ใดข้าจะไปซื้อให้เจ้า ข้าอยากย้ายไปอยู่บ้านของอรองฉิน อยู่ใกล้บ้านเก่าของข้าด้วย ข้าจะได้ไปหาสมุดบันทึกในอดีตของท่านพ่อ และไปไหว้ท่านพ่อท่านแม่ได้ ได้ประเดี๋ยวข้าจะให้คนเก็บกวาดห้องหับให้เจ้าแล้วย้ายบ้าน ฉะไหนท่านรู้ทุกอย่าง ตอน8 ขวบข้าก็ไปอยู่ในกองทัพซั่วซีแล้ว เสด็จพ่อทิ้งข้าไว้ในค่ายทหารแล้วก็ไม่ใยดี พอลงสนามรบก็ไม่มีใครมองว่าข้าเป็นเด็กอีก ต้องเรียนรู้วิธีเอาตัวรอด ตอนเด็กท่านคงลำบากมาก ก่อนอายุ8 ขวบข้าถูกเลี้ยงดูในวังของไทเฮาแม้ไม่มีพ่อแม่คอยดูแลแต่มีเสด็จย่าคอยปกป้องก็ไม่ได้ลำบากนักกลับกลายเป็นว่าพอไปอยู่กับเสด็จพ่อเวลาอันยากลำบากถึงได้เริ่มขึ้น ได้ยินหมัวของเสด็จแม่เล่าว่าเคยชอบมาที่นี่ที่สุดเลยล่ะทุกครั้งที่เสด็จพ่อคิดถึงเสด็จแม่ก็จะมาที่นี่หลังจากข้ารู้เรื่องนี้ก็มักจะมาบ่อยครั้งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็จินตนาการถึงเสด็จแม่หากท่านยืนอยู่ตรงนี้จะมีท่าทางเช่นไร เสด็จแม่ของท่านเสียชีวิตอย่างไร มัวบอกว่าตอนที่เสด็จแม่คลอดข้าเกิดภาวะตกเลือดทรมานอยู่เดือนกว่าเสด็จพ่อกำลังกลับเมืองหลวงเมื่อกลับถึงจวนเสด็จแม่ก็ถูกฝังไปแล้ว ด้วยตำแหน่งของเสด็จแม่ท่าน อย่างน้อยควรเคารพศพไว้หลายเดือน เหตุใดถึงได้ฝังเร็วนัก ไม่รู้สิไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องนี้พอนึกดูก็แปลกจริง อาจไม่แปลกก็ได้ ด้วยนิสัยของรุ่ยอ๋อง หากมีอะไร เขาต้องสืบสาวราวเรื่อง สุดท้ายเสด็จพ่อเฝ้าอยู่หน้าหลุมศพถึง3 เดือนเต็มมองข้าที่ยังเป็นทารกให้กับไทเฮาแล้วก็กลับไปซั่วซีมัวบอกว่าพอเสด็จพ่อไม่ได้พบเสด็จแม่เป็นครั้งสุดท้ายหัวใจของพระองค์เสมือนตายไปแล้วบางทีอาจเป็นเพราะเหตุนี้เขาถึงได้พานโกรธข้าอยู่บ้างแต่ข้าก็ไม่โทษเขา การตายของเสด็จแม่ท่านไม่เกี่ยวกับท่าน สักวันเสด็จพ่อท่านจะเข้าใจ ว่าท่านต่างหากที่ไร้ความผิด และต้องการความรักจากเขามากที่สุด ข้ามีเจ้าอยู่เคียงข้างก็เพียงพอแล้วท่านว่าถลกหนัง ดึงลิ้น แช่แข็งจนตาย สมาคมมันคาสวรรค์มีกฎในการลงโทษ หรือฆ่าคนตามอำเภอใจกันแน่ อะไร
นะ ในผลชันสูตรของเหยื่อทั้ง3ตำบลกวนอิน เขียนสาเหตุการตายไว้ชัดเจน แต่ว่าข้ายังหาความเชื่อมโยงไม่ได้ ผลชนสูตรยังอยู่ รีบไปที่ว่าการเถอะ จะได้ให้เจิ้งไปสือลาดตระเวนเพิ่มไปเถอะ เป็นอะไรเหรอ ท่านตั้งใจพาข้ามาผ่อนคลาย แต่ข้ากลับคิดแต่เรื่องคดี ท่านคิดว่าข้าไม่เข้าใจการแสดงความรักเหรอ ข้าไม่ใช่คนจิตใจคับแคบ เจ้าจำเอาไว้ นี่คือเสน่ห์เฉพาะตัว ในโลกนี้ นอกจากข้าเยียนฉือ ไม่มีใครรับมือกับเจ้าได้ ขอบคุณซื่อจื่อมากลำบากซื่อจื่อแล้ว พาตัวคนไปที่ว่าการ ครับ เกิดเรื่อง น่ากลัวมากเลย พวกเจ้าระวังหน่อยนะ อย่าเหยียบที่เกิดเหตุ ตาย เฮ้ย นี่เจ้าเห็นชัดหรือไม่ นี่ถูกดึงดิ้นจริงๆเหรอเนี่ยฮะ เห็นชัดแล้วเลือดเต็มหน้าเลย เฮ้ยไม่กี่วันก่อนทางโน้นอ่ะมีคนถูกถลกหนังด้วยใช่หรือไม่อ่ะ โหดร้ายยิ่งนัก หนังเชียวเหรอ ถลกหนังเลยเหรอ เออ ถ้าดึงลิ้นนี่ต้องแค้นมากขนาดไหนกันเนี่ย นี่ข้าได้ยินมาว่า พวกเขาน่ะล้วนเป็นคนทำชั่ว ดังนั้น เหรอ จึงถูกสวรรค์ลงโทษยังไงเล่า แต่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว ดูท่าไม่ได้เขตเมืองหลวงก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะ ใครว่าไม่ใช่เหรอสารว่าการเมืองหลวงนี้หากไม่ให้คำอธิบายกับพวกเรา ชาวบ้านในยามดึกดื่น เออ ใครจะกล้าออกจากบ้านนะจริงไหมล่ะ ใช่อยู่ไม่ได้เราแบบนี้แล้วนะ จริงไงมาแล้ว อธิบายมาอยากรู้ ถอยไปตามที่เกิดเหตุฆาตกรรมนะ ข้าคือท่านหญิงหยงฉือได้รับบัญชามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและตรวจสอบศพ ขอให้ทุกคนถอยไปเพื่อรักษาที่เกิดเหตุ เอ๊ะมีท่านหญิงมาเหรอ ก็เอามาชนะสูตรศพด้วยเนี่ย นั่นน่ะสิรีบไปเปลี่ยนเป็นผู้ชนะสูตรชายที่กล้าหา พ ญ วก มา เรา เถ แค่อยา อะ กรู้ว่าผู้ตายเป็นใครกันแน่ เมื่อไรจะจับตัวคนร้ายได้อะต่อไปพวกเราจะไปไหนกลางคืนได้หรือไม่อะฮะ ทุกคนอย่าเบียดกันอีกเลยหากเหยียบที่เกิดเหตุแล้วทำลายหลักฐาน คนร้ายตัวจริงก็จะลอยนวลปะปนอยู่ในหมู่พวกเรา บางที คนต่อไปที่ต้องประสบเคราะห์ร้ายอาจจะเป็นคนใกล้ชิดพวกเราก็ได้ คิดว่าทุกคนคงไม่อยากให้เกิดเหตุเช่นนี้ ข้าเยียนฉือรองเสนาบดีกรมอาญา จะเพิ่มการลาดตระเวนในยามค่ำคืน เพื่อรับรองความปลอดภัย ส่วนเรื่องตัวตนของผู้ตาย รอให้ท่านหญิงหยงฉือชนสูตรศพเสร็จข้าจะแจ้งให้ทุกคนทราบเอง เหตุผลอยู่เนี่ยถ้าว่าเขาพูดถูกนะ มีเหตุผลนะมาถอยออกไปเถอะถอยมา ย้ายไปก่อน ถอยมา ด้วยดื่น ตอนนี้เป็นช่วงสำคัญของการสืบสวน ยิ่งเสียเวลามากยิ่งไม่เป็นผลดี พวกท่านในฐานะราษฎรเมืองหลวง ไม่เพียงได้รับความเจริญรุ่งเรือง ยังควรมีหน้าที่ปกป้องรักษา ดังนั้นอย่าเชื่อข่าวลือ อย่าทำอะไรตามอำเภอใจ ขอให้ทุกท่านถอยกลับบ้าน เพื่อช่วยศาลาว่าการคืนความสงบสุข จะวางใจได้ไหมเนี่ย ขนาดนี้แล้วกลับบ้านกันเถอะ ๆเราไปแยกย้ายไปกลับบ้านกลับบ้านกันเถอะ เราจัด เร็ว การเถอะ การก่อน สอนส่องดูนะ ขอบคุณทุกท่านที่เห็นแก่ความถูกต้อง ข้าขอรับรองกับทุกท่าน ว่าจะสืบคดีนี้ให้กระจ่างโดยเร็ว ข้าจะวาดภาพ เจ้าตรวจสอบก็พอ ท่านหญิงคนเดียวจะตรวจสอบได้เป็นผู้หญิงด้วย จริง ผู้หญิงด้วยนะ ทำได้เหรอ ตรวจสอบได้จริงเหรอ เปียกจะทำเรื่อง ผู้หญิงตัวแค่นี้ ถ้าได้เรื่องราว จากร่องรอยตรงนี้เห็นได้ชัดว่าเคยมีคนซ่อนตัวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายหรือไม่ ท่านคิดได้อย่างไรที่จะใช้จางต้องเสวียนมาคำนวณเวลาและตำแหน่ง เป็นความคิดที่ชาญฉลาดจริง ของข้าเป็นเพียงวิธีใช้คนเท่านั้น แต่เจ้าใช้เลือดหยดเดียวก็พิสูจน์ได้ นั่นต่างหากคือความสามารถ ๆ ข้าชื่นชมท่านจากใจจริง อย่ามาพูดจาหวานล้อมเลย นี่คือบันทึกการพยากรณ์อากาศของตำบลกวนอินข้าจะมอบให้หมอดูจาง ให้ดูว่าคดีที่ตำบลกวนอินในตอนนั้นบนท้องฟ้ามีความผิดปกติอะไร หาเจอจริง ๆ ด้วย ข้านึกว่าตอนนั้นท่านแค่ทำไปเพื่อให้เจ้าเมืองจ้างออกไป หาจริงๆ แล้วก็ไล่ไปจริงๆ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเจ้าเมืองลั่วโจที่ดูแลตำบลกวนอิน คือหลีมู่หวิน
แล้วเหตุใดในสำนวน ถึงไม่เคยมีการลงนาม เพราะเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ 3 คดีติดต่อทำให้กรมอาญาสั่นคลอน จึงรับคดีไปดำเนินการเอง เช่นนั้นบันทึกและข้อคิดเห็นตอนที่พ่อข้าพิจารณาคดีนี้ใหม่ หลี่มู่อินเป็นคนทำลายหมดเลยเหรอ เขาเข้าศาลต้าหลีหลังจากเกิดคดีนี้แล้ว ตามหลักแล้วไม่น่าจะมีโอกาส ถ้าเขาทำลายหลังจากพ่อข้าเกิดเรื่องล่ะ แต่คดีนี้ไม่เกี่ยวกับคดีของจิ้นอ่อง หลี่มู่อินไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำเกินกว่าเหตุ ตำบลกวนอินเกิดคดีใหญ่ขึ้นตอนที่เขาปกครองอยู่ เขาต้องรู้เรื่องแน่นอน ระหว่างนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่ๆ แต่มันคืออะไรล่ะ เจ้าอย่าเพิ่งคิดมาก ตอนนี้เจ้าต้องพักผ่อนให้ดี แต่ยังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่มีเบาะแสเลย ต่อให้มีปัญหาแค่ไหนข้าก็จะอยู่เคียงข้างเจ้า พวกเราค่อยๆก้าวไป สักวันจะต้องดีขึ้น ไม่ต้องรีบร้อน ท่านพ่อ ในที่สุดหวานเอ๋อก็มาแล้ว ด้านซ้ายข้างล่าง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ต้องรีบหาสำนวนคดีของท่านพ่อ และจิ้นอ๋องให้เจอโดยเร็วก่อนที่หลี่มู่อินจะมา คดีจิ้นอ๋อง เหตุใดสำนวนคดีของท่านพ่อถึงไม่อยู่ มันอยู่ที่ไหนกันแน่นะ ท่านพ่อ เสียหวันเอ๋อเมื่อครู่นี้อันตรายมากเลยนะข้าได้ยินเยนหลีบอกว่าผู้บัญชาการหลีเป็นคนที่หาเรื่องไม่ได้ ถ้าเขาไปฟ้องเจ้าต่อพระพักฝ่าบาท เจ้าก็จะเดินอย่างอิสระในกรมอาญาไม่ได้อีก ต่อไปพวกเราเลี่ยงเขาหน่อยจะดีกว่านะ ข้าควรระวังให้มากกว่านี้ ต่อไปให้ท่านกับเย็นหลีไปเสี่ยงอันตรายไม่ได้ เมื่อก่อนข้าคุ้นชินกับการอยู่คนเดียว ไม่ค่อยนึกถึงคนอื่น ต่อไปข้าจะไม่ทำให้เดือดร้อนอีก ข้าไม่ได้เดือดร้อนเพราะเจ้าง่ายๆหรอกนะ อีกอย่างข้าเต็มใจเดือดร้อนเพราะเจ้า แต่ข้าไม่สบายใจ เสียวหวานเอ๋อตั้งแต่วันแรกที่ข้ารู้จักเจ้าข้าก็รู้ว่าเจ้าแตกต่างจากสตรีทั่วไปก็เพียงหวังว่าเจ้าจะไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง และก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงตลอดไปถ้าเจ้ากลัวว่าจะทำให้ข้าเดือดร้อนและไม่กล้าทำอะไรนั่นแหละเป็นการทรยศต่อความจริงใจของข้าตายจริงข้าพูดเช่นนี้ออกมาได้ช่างเป็นสหายที่หายากในโลกจริง หนิงเอ๋อ ๆ ที่จริงข้าไม่ใช่ฉินหวานข้าเป็นลูกสาวของเซินอี้เซินหวาน เจ้า แล้วพี่เจนล่ะ เขารู้มานานแล้ว เจ้า ข้าปิดบังตัวตน เพ
พื่อช่วยพ่อข้าล้างมลทิน เจ้าบ้าไปแล้วเหรอ เรื่องแบบนี้จะพูดออกมาง่ายๆได้ยังไง เพราะท่านจริงใจกับข้า ข้าถึงไม่อยากปิดบัง ข้าก็ไม่คิดว่าจะรู้ความลับที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เก็บความลับมันเหนื่อยมาก อีกอย่าง เจ้าแซ่อะไรก็ไม่เกี่ยวกับข้า เจ้าเปลี่ยนแซ่เจ้าก็ไม่ใช่ตัวเจ้าแล้วเหรอ ข้ายังเป็นข้า คนที่ท่านรู้จักตั้งแต่แรกก็ข้า แค่นั้นก็พอแล้ว ข้าจะทำเหมือน ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ต่อจากนี้ไป พวกเราเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะ เห็นแก่ที่ท่าน พ่อเจ้าเป็นขุนนางที่ดี ข้าจะไม่โทษที่เจ้าบอกความลับนี้กับข้าแล้ว แล้วเยียนหลีล่ะ เจ้าห้ามบอกเขาเลยนะ ถ้าวันไหนเขาเมาพลั้งปากพูดออกไปจะทำอย่างไร งั้นข้าจะบอกความลับอีกอย่าง ที่จริงข้าอายุมากกว่าท่าน ฉินเสียวหวานเจ้า เจ้าปิดบังข้ามานานขนาดนี้เลย อะไรของเจ้าเนี่ยฮะ ย่า เจ้านะ ย่าหูเต๋อเฉวียนแต่น้ำแข็งและทำน้ำแข็ง ปกติแล้วจะเฝ้าห้องเก็บน้ำแข็งอยู่หลังร้าน ไม่คิดว่าจะถูกแช่แข็งตายทั้งเป็น มีใครเข้าที่เกิดเหตุไหม ไม่มีเท่าแก่หอจุ้ยเซียนพบผู้ตายก็รีบแจ้งความ จึงไม่มีใครเข้าไป ตอนที่พวกท่านมา ประตูใหญ่บานแรกก็เปิดอยู่แล้วงั้นเหรอ ใช่ เร็ว เก็บพิมพ์รอยเท้านี้ไว้ นี่คือรอยเท้า ของผู้ตายเหรอ ไม่ใช่ ดูจากเสื้อผ้าผู้ตาย และรอยดินที่ส้นรองเท้า คนร้ายน่าจะฆ่าผู้ตายข้างนอกแล้วจึงค่อย ลากเข้ามา ประตูใหญ่บานแรกเปิดไว้นาน น้ำแข็งหน้าประตูละลายเป็นน้ำบางส่วนทำให้ดินที่ส้นรองเท้าของคนร้ายกลายเป็นโคลนจึงทิ้งร่องรอยตามทาง แต่เพราะเขาถอยหลังลากผู้ตายเข้ามา รอยเท้าจึงถูกร่างของผู้ตายลบไป เมื่อถึงตรงนี้คนที่ส้นเท้าคนร้ายจึงไม่ค่อยมี หลังจากวางร่างผู้ตายด้วยเหตุผลบางอย่าง ร่างของผู้ตายก็บังรอยเท้าไว้พอดี คนร้ายจึงไม่ได้สังเกต จากนั้นคนร้ายก็ถอดรองเท้า แล้วเดินเท้าเปล่าออกจากห้อง ไม่บอกเจ้าหรอก เสียวหวันของเราได้วิชามาจากตระกูล ท่านน้ำแข็งเย็น เรียงทีละขั้นตามนรก7 ขุมจริง ๆ ด้วย ท่านหญิง แต่ว่าไม่เห็นลายดอกอูอี้สีดำเลยนะ ปิดประตูห้องเก็บน้ำแข็ง ปิดประตู เกิดอะไรขึ้น เกิดทันแผดเผาแล้ว ดูสิสภาพเป็นเช่นนี้แหละ จริง ไม่รู้ว่าตอน ก็ดูสินะ ช้างคนจะรอดเนี่ย ช้างแม่อยู่นี่ช้าง แย่อยู่นี่ ช้าง ทำใจเย็นหน่อยสิป้า สงสารจริง นั่นคือแม่ของเหยื่อ คนร้ายใช้น้ำมันตะเกียงทาตัวเหยื่อเท่านั้น ไฟจึงไม่ได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว ข้ามาช้าไป ช่วยเขาไม่ได้ ป้าใจเย็น นั่นไว้
เยี่ยม แก เที่ยว หวังละเอียดรอบคอบมาตลอด จะเกิดความไม่เหนียวหน้าได้อย่างไรกัน จะเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมเมื่อเร็วๆนี้หรือเปล่านะ เป็นไปไม่ได้ ได้ยินว่าคนร้ายฆ่าแต่คนชั่ว นั่นน่ะสิ ถ้าแกหวังเป็นคนดีขนาดนั้นจะไปเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นได้อย่าง คน ไร เราน่ะรู้หน้าไม่รู้ใจเรานะ ท่านหญิง ผลชนสูตรข้าน้อยตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ตายกอดเสาทองแดงเอาไว้ด้วย ตั้งแต่กระหม่อมจนถึงฝ่าเท้าล้วนมีแผลถูกลวกรุนแรง ระบุไม่ได้ว่าใช้เกสรดอกลำโพงหรือไม่ แต่ว่าศพไม่มีร่องรอยการดิ้นรน และยังพบฝุ่นผงเล็กน้อยในปอดข้าคิดว่าก่อนเกิดเพลิงไหม้เหยื่อน่าจะหมดสติไปแล้ว ตายเพราะขาดอากาศหายใจเพราะควันอวัยวะถูกลวก และที่หลังของศพรวมถึงบนเตียงในที่เกิดเหตุพบประหลอดเล็กๆน้อยๆน่าจะเป็นร่องรอยที่หลงเหลืออยู่จากการเผาตะกั่วแดงและประหลอดแดง ท่านหญิงข้าน้อยตกหล่นอะไรไหม ฟังป๋อทำได้รอบคอบยิ่ง ไม่กล้ารับ ท่านหญิงข้าน้อยขอพูดจากใจเลยนะข้าทำงานนี้มา10 กว่าปี ไม่ได้เก่งอะไรเลยจนกระทั่งได้พบท่านหญิง จึงรู้ว่างานนี้สามารถช่วยชีวิตผู้คนคืนความยุติธรรมสู่โลกได้ ชีวิตนี้ข้าไม่เสียดายแล้ว ลำบากแล้ว จิตรกรนิ่ง ขออภัยทุกท่าน ใบหน้าของผู้ตายมันช่างสยดสยองนัก รู้แล้วลำบากเจ้าแล้วล่ะ จิตรกรนิ่งช่วยวาดภาพผู้ตายด้วย จิตรกรนิ่ง ด้วยฝีมือของท่าน วาดภาพใบหน้าที่สมบูรณ์จากโครงหน้าส่วนที่เหลือของศพไม่มีปัญหาใช่ไหม ข้าน้อยจะพยายาม โอ้โหฮะอาศัยใบหน้าเหลือครึ่งเดียวก็วาดได้เหมือนจริงขนาดนี้ จิตรกรนิ่งต้องอยู่กับพ่อค้าหน้าเสียดายจริงๆ ท่านเจ้าเมืองเจิ้งชมเกินไป โชคดีที่ไม่ทำให้ผิดหวัง งั้นข้าขอตัวกลับก่อนอ๋อเชิญ เมื่อครู่ตอนนิ่งปู่อี้อาเจียนข้าเห็นเงาจากในน้ำว่าเขาไม่ได้อาเจียนแค่ส่งเสียงเหมือนอาเจียนเท่านั้น ข้าก็สังเกตเห็นครั้งแรกที่นิ่งปู่อี้วาดภาพอูเฉียน ก็มีอาการคลื่นไส้ เขาวางมือจับลงศพอีกข้างจับขาโน้มตัวไปข้างหน้า
แต่คนคลื่นไส้ฉับพลันควรใช้มือกุมหน้าอกและท้องเพื่อบรรเทาความไม่สบาย หลังจากอาเจียนเสร็จแล้ว ใบหน้าหรือหน้าตามักแดงก่ำเพราะกลั้นหายใจ หรือมีน้ำตาไหล แต่ในวันนั้นสีหน้าเขากลับปกติดวงตาใสสะอาด ทั้งที่ไม่กลัว แต่แกล้งทำเป็นกลัว นิ่งปู่อี้น่าสงสัย ดูท่าแล้ว เป็นไปได้ที่นิ่งปู่อี้จะเป็นคนร้าย ทำไมท่านถึงอนุมานได้ว่าคนร้ายตัวจริง เป็นนิ่งปู่อี้จากภาพผู้ต้องสงสัย เพราะว่าเหยื่อในคดีครั้งนี้ คือช่างแกะสลักที่หลบหนีมาหลายวัน หวังสิ้น รูปปั้นดินเหนียวข้าปั้นโดยใช้ศีรษะผู้ตายเป็นแม่พิมพ์ ซึ่งตรงกับภาพวาดของหวังสิ้นที่นิ่งปู่อี้วาด ตอนนั้นเขาอยากให้เราตามหาหวังสิ้น เขาจึงไม่ได้ปลอมแปลงภาพวาดหนังด้านที่นิ้วมือขวาผู้ตาย แล้วรอยข่วนที่มือซ้าย พิสูจน์ได้ว่าเขาทำงานแกะสลักประณีตซึ่งตรงกับลักษณะของหวังสิ้นพอดี ด้วยฝีมือของนิ่งปู่อี้เป็นไปไม่ได้ที่จะวาดหน้าจริงของผู้ตายไม่ได้ เขาตั้งใจวาดหวังสิ้นให้เป็นคนอื่น ต้องมีจุดประสงค์ที่ไม่อาจเปิดเผย งั้นนิ่งปู่อี้จงใจทำลายศีรษะของหวังสิ้น ใช้เลื่อยของช่างแกะสลักหยกมาตัดเชือกเพื่อให้พวกเราคิดว่าหวังสิ้นคือคนร้าย นิ่งปู่อี้จงใจวาดผู้ตายให้แตกต่างจากหวังสิ้นเพื่อจะปกปิดความผิด เมื่อเทียบรูปปั้นดินเหนียวของข้ายิ่งยืนยันว่าเขารู้ตัวตนที่แท้จริงของผู้ตายนานแล้ว มีเพียงคนคุ้นเคยกับหวังสิ้นถึงจะรู้ว่าต้องปรับอย่างไร จึงจะทำให้โครงหน้าคล้ายกัน แต่ใบหน้าดูแตกต่างกัน หากเขาไม่ใช่คนร้ายเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ตายคือหวังสิ้น และยังจะปกปิดอีก แต่ท่านนิ่งปู่อี้ไม่ยอมรับว่าเขาตั้งใจวาดผิดจะทำอย่างไรล่ะ งั้นเราต้องหาหลักฐานกันต่อ ใช้ได้นะว่าไป ตรงนี้ วิแหม นี่ไม่ใช่ซื่อจือที่ข้าน้อย คิดถึงทั้งวันทั้งคืนเหรอ แม่นางผู้นี้คือ ซื่อจือเพิ่งห่างข้าน้อยไปไม่กี่วัน ก็แกล้งแต่เป็นไม่รู้จักแล้วเหรอ แค่ไม่กี่วัน เจ้าสวยขึ้นอีกแล้ว ไว้ข้าไปดื่มสุรานะ เย็นหลี โอ๊ย เจ้าคนหลายใจทำลายความจริงใจของข้าข้าจะไปพังประตูจวนอี้อ๋องเดี๋ยวนี้ล่ะ นี่มันเรื่องอะไรกัน ลงไม้ลงมือโดยไม่ฟังอธิบายเลยเฮ้ยยืนนิ่งทำไมเล่า แสดงต่อสิ อ๋อซื่อจือข้าน้อยรอท่านอยู่นะเจ้าค่ะ ซื่อจือไม่ไปตามท่านหญิงเล่า ข้ายังโดนตบไม่แรงพองั้นเหรอ ไปให้เขาซ้อมหรือไง ท่านหญิงเหมือนจริงใจกับซื่อจือ ซื่อจือหากตอบแทนด้วยจริงใจ ความจริงใจอะข้าจะมีที่ไหนกัน ข้าว่าที่นี่มีของน่าสนุกตั้งเยอะ เลือกสักชิ้นให้นาง ให้หายโกรธก็พอ ดีเลย วันก่อนข้าได้กรีดเล่มเล็กมาเล่มหนึ่งฝังประดับอัญมณีถึง 7 ชนิด ท่านหญิงน่าจะชื่นชอบ ได้ เอามา ข้าเก็บไว้ในห้องตำราที่บ้านน่ะบ่ายนี้ เฮ้ย พี่มีธุระอื่นต้องทำ หากซื่อจือไม่รังเกียจหลังมื้อข้ามพบกันที่บ้านข้าน้อยเธอ ตกลง สัญญานะ นิ่งปู่อี้ข้ายังไม่เคยทำเรื่องเลวร้ายอะไรเลยนะ ตามกฎของสมาคมมันคาสวรรค์ยังฆ่าข้าไม่ได้ มัคคาสวรรค์ มัคคาสวรรค์ จะรู้จักมัคคาสวรรค์ของข้าด้วย ดีมาก ดีมาก งั้นน่าจะรู้ว่า ท่าน มัวเมาในสุรานารีทำลายความจริงใจของท่านหญิงหยงหนิง ควรถูกลงโทษด้วยการเฉือนอย่างทารุณ ข้าถูกใส่ร้าย ข้ายังบริสุทธิ์บริสุทธิ์ผุดผ่องไร้มนทิน ข้าไม่กล้านอนคนเดียวหรอก ถึงได้ไปหอนั่งลม ข้ารักเสี่ยวหนิงหนิง รักอย่างลึกซึ้ง เราผูกพันกันมา3 ภพ
มีค่ำคืนหวานชื่นในหอเฟิ่งชีแล้ว ท่านหญิง เริ่มสงสัยข้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าสงสัยเจ้าเมื่อใดไม่สำคัญ หากไม่ใช่เพราะเจ้าฉลาดจนพลาดท่า ข้าหวังสิ้นปิดปาก ความสงสัยก็คงเป็นแค่ความสงสัย เขาได้รับผลกรรม ข้าต้องฆ่าเขา พวกเขาล้วนแล้วสมควรตาย คนโลภมาก ก็สมควรถูกหินทับตาย คดีที่โกนอินก็ฝีมือเจ้าเหรอ ตอนนั้นยังทำได้ไม่ดีพอ หลายเรื่องควร จบลงได้เสียที แต่เจ้าก่อตั้งมันคาสวรรค์ มัคคาสวรรค์ ท่านอยากฆ่าข้า ก็ฆ่า แต่ถ้าข้ามีชีวิตอีก10 วัน ข้าจะฆ่าท่าน เพื่อบรรลุมรรคายิ่งใหญ่ ฮะ งั้นเจ้าบอกข้ามาหน่อย ข้าผิดอะไร เหล่าคนที่ข้าสังหารไป เทียบกับวิญญาณผู้บริสุทธิ์ ที่ตายในสนามรบซื่อจือ ไม่ได้เลยสักนิดเดียว เจ้าจะมาเทียบกับทหารที่ปกป้องบ้านเมืองได้อย่างไร ผู้ชนะคือกษัตริย์ ผู้แพ้คือโจร พวกท่านจะตัดสินอย่างไรก็เชิญ เสียดายก็แต่ ภารกิจ ไม่สำเร็จ เขาตั้งใจฆ่าตัวตาย คดีนี้ ก็จบลงแค่นี้เถอะ